เคยสงสัยกันไหมครับว่าอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลหรือว่า PPE ที่เราจัดหาให้กับพนักงานเนี่ยมันเพียงพอแล้วจริงๆหรอในการนำเสนอครั้งนี้นะครับเราจะมาลองพลิกมุมมองเรื่องความปลอดภัยในที่ทำงานกันด้วยแนวทางใหม่ในการจัดการ PPE ที่จะทำให้เรามั่นใจได้มากกว่าที่เคยเป็นมาเลยครับทีนี้คำถามที่น่าคิดก็คือว่าการที่เรามีอุปกรณ์ให้ครบเนี่ยมันรับประกันความปลอดภัยของพนักงานได้จริงๆหรือเปล่าครับหรือว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามไปอยู่หรือเปล่าใช่ครับการมีอุปกรณ์ให้ครบเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะแต่มันก็เหมือนยอดของภูเขาน้ำแข็งที่เรามองเห็นเท่านั้นแหละครับเพราะความจริงแล้วอันตรายที่แท้จริงส่วนใหญ่มันซ่อนอยู่ใต้น้ำการที่เราคิดว่ามีอุปกรณ์ครบแล้วจะปลอดภัยเนี่ยอาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงที่เราคาดไม่ถึงได้เลยครับและนี่คือจุดที่เราต้องเปลี่ยนมุมมองกันใหม่หมดเลยครับเราต้องก้าวข้ามจากการแค่มีอุปกรณ์ไปสู่การวัดผลประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยอย่างจริงจังเพื่อให้แน่ใจว่าเรากำลังโฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญที่สุดจริงๆและนี่แหละครับคือแผนที่นำทางของเราในวันนี้5เสาหลักของการจัดการ PPE ซึ่งจะครอบคลุมตั้งแต่การสำรวจอันตรายการจัดการพฤติกรรมการดูแลสภาพอุปกรณ์การตรวจสอบและสุดท้ายที่สำคัญมากคือการบังคับใช้เอาล่ะครับเราจะมาลงลึกในแต่ละส่วนกันเลยเอาล่ะครับเรามาเริ่มกันที่เสาต้นแรกเลยดีกว่าซึ่งผมว่านะนี่คือรากฐานของทุกอย่างเลยเราต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อนครับว่าความเสี่ยงที่เรากำลังพยายามป้องกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันใช่ปัญหาที่แท้จริงหรือเปล่าเครื่องมือที่เราจะใช้ในขั้นตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่า HIRA ครับหรือการชี้บ่งอันตรายและประเมินความเสี่ยงพูดง่ายๆก็คือมันเป็นกระบวนการที่เป็นระบบมากๆในการค้นหาและประเมินอันตรายทั้งหมดในที่ทำงานซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ขาดไม่ได้เลยในการเลือก PPE ให้มันเหมาะสมกับงานจริงๆพอเรารู้แล้วว่าต้องป้องกันอะไรคราวนี้ครับก็มาถึงเสาหลักที่2ครับซึ่งจะเน้นไปที่เรื่องของคนหรือพฤติกรรมของพนักงานนั่นเองเพราะว่าต่อให้อุปกรณ์ของเรามันจะดีเลิศแค่ไหนแต่ถ้าคนใช้ไม่ถูกต้องมันก็อาจจะไม่มีความหมายอะไรเลยก็ได้ครับเครื่องมือสำคัญของเราในเรื่องนี้ก็คือการสังเกตการความปลอดภัยครับลองนึกภาพตามนะครับว่ามันไม่ใช่การไปเดินตรวจเพื่อจะจับผิดใครแต่เป็นการเข้าไปพูดคุยเหมือนเป็นโค้ชครับเพื่อสร้างความเข้าใจและก็ส่งเสริมพฤติกรรมที่ปลอดภัยร่วมกันจุดที่น่าสนใจของสไลด์นี้คือการเปลี่ยนมุมมองเลยครับจากแค่การชี้ว่าอะไรคือการกระทำที่ไม่ปลอดภัยแบบในภาพซ้ายไปสู่การเข้าไปแนะนำอย่างสร้างสรรค์เหมือนในภาพขวาซึ่งเนี่ยแหละครับคือหัวใจของการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยที่ทุกคนคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งกระบวนการที่ว่าเนี่ยมันมี6ขั้นตอนง่ายๆเลยครับเริ่มจากการสังเกตการให้ฟีดแบ็กเชิงบวกชี้ให้เห็นถึงอันตรายแล้วก็มาสร้างข้อตกลงร่วมกันเปิดโอกาสให้เขาได้เสนอแนวความคิดเห็นและที่สำคัญคือจบด้วยการขอบคุณครับทั้งหมดนี้จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความร่วมมือในระยะยาวได้เลยโอเคครับเรารู้ความเสี่ยงแล้วดูแลเรื่องพฤติกรรมคนแล้วต่อไปคือเสาหลักที่3ครับนั่นก็คือสภาพของอุปกรณ์ที่เราใช้กันอยู่ซึ่งเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่มองข้ามไปไม่ได้เด็ดขาดเลยประเด็นหลักๆเลยนะฮะคือเราต้องมีระบบที่มันชัดเจนมากๆเราต้องมีตารางอายุการใช้งานที่บอกได้เลยว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่อุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันต้องทำความสะอาดยังไงและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือเมื่อไหร่ที่อุปกรณ์ชำรุดหรือหมดอายุต้องมีกระบวนการทำลายที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้มีใครเผลอหยิบกลับมาใช้อีกเด็ดขาดครับเอาล่ะครับมาถึงเสาที่4กันแล้วอันนี้เป็นเรื่องของการตรวจสอบอย่างเป็นระบบเลยเพื่อให้เรามั่นใจได้จริงๆว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ถูกนำมาใช้งานเนี่ยมันปลอดภัยคือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ดูธรรมดาแค่ไหนก็ตามอย่างเครื่องมือไฟฟ้าที่เราเห็นในภาพเนี่ยทุกชิ้นเลยนะครับมันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่เสมอการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากความบกพร่องของอุปกรณ์ที่เราอาจจะมองไม่เห็นครับและนี่คือสิ่งแรกที่ต้องทำทันทีเลยนะครับพอเจออุปกรณ์ที่ไม่ปลอดภัยปุ๊บต้องติดป้ายสีแดงห้ามใช้นี่เลยแล้วก็แยกมันออกจากพื้นที่ทันทีเพื่อเป็นการตัดวงจรความเสี่ยงไม่ให้มีใครเผลอหยิบไปใช้โดยไม่ได้ตั้งใจครับแล้วพออุปกรณ์ชิ้นนั้นผ่านการตรวจสอบหรือซ่อมแซมจนเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับป้ายสีเขียวใบนี้ครับซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นใบรับรองว่าปลอดภัยแล้วก็พร้อมกลับไปทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับที่ทำให้การตรวจสอบกลายเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวโดยระบบรหัสสีรายไตรมาสแบบนี้แค่เราเหลือบตามองแป๊บเดียวก็รู้ได้ทันทีเลยว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ผ่านการตรวจสอบล่าสุดเมื่อไหร่ไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดเอกสารดูเลยครับสะดวกแล้วก็ชัดเจนมาก
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายกันแล้วครับซึ่งบอกเลยว่าเสาต้นนี้แหละครับคือตัวที่จะทำให้4เสาหลักที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงนั่นก็คือการสร้างความรับผิดชอบผ่านผลที่ตามมาอย่างชัดเจนนั่นเองครับหัวใจของเสาต้นนี้เนี่ยสรุปได้ง่ายๆด้วยคำว่า zero tolerance หรือนโยบายที่ไม่ผ่อนปรนเลยนี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนออกไปเลยครับว่าเรื่องความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องที่จะมาต่อรองกันได้และทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดแต่สิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับคือเราต้องแยก2เรื่องนี้ออกจากกันให้ชัดเจนการสังเกตการความปลอดภัยเนี่ยมันเหมือนกับการโคชชิ่งเป็นโอกาสให้เราได้เข้าไปพูดคุยและเรียนรู้แต่สำหรับพฤติกรรมที่มันไม่ปลอดภัยที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆเนี่ยนั่นแหละครับคือจุดที่ต้องเข้าสู่ระบบทางวินัยที่เป็นทางการเพื่อสร้างความรับผิดชอบอย่างแท้จริงสรุปง่ายๆเลยนะครับเสาหลักทั้ง5นี้มันทำงานประสานกันเหมือนฟันเฟืองเลยครับเพื่อยกระดับความปลอดภัยจากการเป็นแค่เช็คลิสต์ที่ทำแล้วก็จบไปให้กลายเป็นระบบการจัดการประสิทธิภาพที่เราสามารถวัดผลแล้วก็พัฒนาได้อย่างต่อเนื่องครับดังนั้นเพื่อให้ระบบนี้มันเดินหน้าต่อไปได้จริงๆเรามีข้อเสนอสำคัญ2ข้อถึงคณะกรรมการความปลอดภัยครับข้อแรกเลยคือขออนุมัติตารางอายุการใช้งาน PPE และข้อที่2ก็คือขอการสนับสนุนให้เกิดการเชื่อมโยงระบบการบังคับใช้อย่างเป็นทางการระหว่างฝ่ายความปลอดภัยและฝ่ายบุคคลครับและสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามสำคัญนี้ไว้ให้ทุกท่านได้กลับไปคิดต่อนะครับว่าแผนความปลอดภัยของเราในทุกวันนี้กำลังวัดแค่กิจกรรมที่ทำไปวันๆหรือกำลังวัดประสิทธิภาพที่สร้างความปลอดภัยได้จริงๆกันแน่ขอบคุณครับ